Good morning. สวัสดีครับทุกคน So, if you will, look with me at this picture. It's in the อยา background. กให้เราที่จะมอง presentation บนข้างบนนะครับภาพเบื้องหลังครับภาพพื้นหลัง And I found this when I was preparing this lesson. And I thought it was a good visual example of the differences between the two words, tradition and progress. ก็ระหว่างที่อาจารย์เนี่ยเตรียมอยู่เขาก็ได้พบภาพที่น่าสนใจนะครับคือภาพนี้นะครับก็เพื่อที่จะระบุผมว่าให้นิยามคำว่า tradition ที่แปลว่าประเพณีแล้วก็ progressive ความก้าวหน้า So this is not my picture. I just found it on the internet, and I believe it's in Indonesia. But you can see the tradition in the middle of the picture. The man on a bicycle with a traditional hat and carrying traditional items. ก็นี่ไม่ใช่ภาพของอาจารย์นะครับเพราะว่าเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในประเทศอินโดนีเซียที่คนผู้ชายเนี่ยที่ปั่นจักรยานเก่าๆแล้วก็เหมือนเป็นกระบุงที่ใส่ฟางต่างๆเนี่ยแล้วก็กระหมวกที่เป็นหมวกเหมือนกับว่าของประเทศเขา But he's also surrounded by progress. He's on a paved street with motorcycles going around him, and the man behind him has a helmet for safety on. Everything else there shows progress. ก็มันเหมือนกับว่าความก้าวหน้าเนี่ยก็อยู่รอบๆตัวเขานะครับถ้าเราจะมองรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชายที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเพื่อป้องกันเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็ทุกๆอย่างเนี่ยก็มันถูกพัฒนาไปแล้วก็อยู่รอบตัวกันที่เป็นความดั้งเดิม And you don't have to go to Indonesia to see this. You can see this here. I first saw a similar image in Cairo when I was traveling there several years ago. ก็จริงเราไม่ต้องไปที่อินโดนีเซียก็ได้เพื่อได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับผมก็อยู่รอบตัวเราเนี่ยอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์ฟิลิปเนี่ยเขาก็เห็นเหตุการณ์คล้ายๆอย่างที่ไคโร Cairo is a huge city. It's probably twice as big as Bangkok and modern in many ways. ก็ไคโรเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มากอาจจะไม่ได้อาจจะเป็น2 เท่ากรุงเทพ And when my wife and I were there traveling, and I remember seeing on these big, maybe 8-lane streets among thousands of cars, there was an ox cart pulled by 2 oxen. อาจารย์ฟิลิปนี่ก็จำได้ว่าเมืองนั้นใหญ่มากก็มีถนนเนี่ยมี8 เลนแล้วก็มีรถรางมากมายแล้วก็ในระหว่างทางนั้นก็เห็นพวกวัวอะไรเดินผ่านด้วยเช่นกัน So he was, I presume, a farmer carrying in his produce, his goods to the markets, but in a modern city surrounded by luxury automobiles. ก็เหมือนกับว่าพวกฟาร์มเมอร์คนเขาเรียกว่าอะไรชาวคนที่ดูแลฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับก็เหมือนกับว่ากำลังขนเอาสินค้าเขาเพื่อไปขายในขณะที่ทุกอย่างสิ่งรอบๆตัวเลยก็เหมือนเป็นตึกร้างบ้านช่องต่างๆของใช้ไฮโซต่างๆ In the United States, we have a group called the Amish that try to live a traditional way of life. ในอเมริกานะก็มีกลุ่มคนหนึ่งเรียกกลุ่ม Amish ที่พยายามจะอยู่อย่างสมถะครับ And all the time, every day, they wear simple black clothes, and they never drive in cars. They only use horses and old carts and buggies, and they live without electricity. ก็คนเหล่านี้นะครับผมก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับก็สวมชุดดำแล้วก็ไม่ใช้รถยนต์แล้วก็ใช้เป็นม้าแทนในการเดินทางนะครับแล้วก็ใช้บักกี้เพราะว่าเป็นเกวียนหรืออะไรพวกนี้ So these are all examples of tradition in the time of progress. ก็มันเปรียบเสมือนกับประเพณีในช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า But you can see this not just on the streets. You know, in business, you can think of an established traditional business. เราก็ไม่ใช่แค่ในที่เราพูดถึงนั้นแต่ว่ามันรวมไปถึงธุรกิจต่างๆเนี่ยที่มันเดินกำลังก้าวหน้าไปที่อยู่บนรากฐาน And the older businessmen will have ideas of what's proper and what's customary, what's respectful way of doing business. ก
ก็สำหรับนักธุรกิจที่เป็นคนเก่าแก่นะครับเขาก็จะได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความให้ความเคารพหรือสิ่งต่างๆที่ยังเป็นความนิยมชมชอบในยุครุ่นเก่า But when the new generation comes in with their new diploma, their new business diploma, they want to change things. They want to make it modern, make it right for the times. ก็สำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆนะครับที่เขาได้จบมาแล้วก็มีเป็นบัณฑิตเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนให้เป็นในยุคสมัยใหม่นะครับ They say, you're too traditional to their elders. They say, no, you must change. You must do new marketing. You must restructure your business. เขาก็บอกกับนักธุรกิจที่นักธุรกิจคนรุ่นเก่าเนี่ยบอกว่าเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ใหม่ขึ้นอย่าไปเอาวิธีการดั้งเดิมมาใช้ And there are more serious examples too of this tension, this choice between tradition and progress. The American election right now, in many ways, is a battle between the sides of tradition and progress. ก็มันในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นสองตัวเลือกที่ขัดแย้งระหว่างวิธีดั้งเดิมกับวิธีที่ใหม่นะครับในขณะสถานการณ์ของประเทศอเมริกาตอนนี้เช่นเดียวกันในการเลือกตั้งเนี่ยที่มีให้เลือกระหว่างวิธีดั้งเดิมแบบดั้งเดิมกับแบบสมัยใหม่ In Thailand, you really are an interesting place of trying to decide what parts of tradition you want to keep and which parts of progress, of modernization that you want to accept. ก็ในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับที่เราจะต้องเลือกว่ามีประเพณีดั้งเดิมอันไหนที่เราต้องการจะเก็บไว้แล้วอันไหนที่เราต้องการที่จะพัฒนาให้มันเป็นสิ่งที่ใหม่ขึ้น Sometimes they don't work well together. This man on the bicycle, like he's somewhat endangered by the motorcycle zooming past him. What if he were to get hit? ก็บางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมว่าถ้าเราดูอย่างในรูปเนี้ยมันเหมือนกับว่าคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยก็จักรยานก็ช้านะครับแต่ว่ารอบข้างนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์ต่างๆที่มีความเร็วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ So it's a real difference between people that are traditionalists and people that are progressives. ก็มันจะมีความแตกต่างระหว่างคนที่ยังยึดติดกับประเพณีดั้งเดิมกับคนที่เป็นหัวสมัยใหม่ Traditionalists want to keep things the way they were. They find comfort and see the good in the way things have been in the past. ก็พวกคนอนุรักษ์นิยมนะครับก็ต้องการที่จะเก็บสิ่งเก่าไว้เพื่อที่จะดำรงไว้แต่สำหรับเพื่อที่ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยผ่านไปเพราะเขายังระลึกถึงความหลัง The progressives look at the past and they say we can do so much better, and then they say look at the future and let's change things, let's do things differently. ครับสำหรับพวกคนหัวสมัยใหม่นะครับก็ต้องการที่จะพัฒนาไปนะครับโดยการที่ดูจากอดีตมาแล้วก็มองเห็นว่าเราจะต้องพัฒนาสิ่งนี้ออกไปเพื่อให้มันดีมากยิ่งขึ้น And so these are choices that politicians and governments and church leaders and businessmen all have to make and decide on. ก็สำหรับคนในกลุ่มนักการเมืองผู้นำคริสตจักรผู้นำธุรกิจต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะต้องเลือกระหว่างการที่จะเก็บรักษาประเพณีดั้งเดิมหรือว่าเป็นอนุรักษ์นิยมกับผู้คนสมัยใหม่ And so that got me to thinking, and does the Bible give us some clue as to how we should live our lives? Should we be more traditional or should we be more progressive? Is God a traditionalist or a progressive? ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ในพระคัมภีร์เนี่ยบอกเราไว้ว่าอย่างไรว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าดั้งเดิมหรือว่าเป็นพระเจ้าแห่งความก้าวหน้า So we're going to read an account this morning, a story in Numbers chapter 16. ก็ให้เราอ่านในพระคัมภีร์กันดารวิถีบทที่16ข้อ1ถึง35 Do you normally read it aloud, or do you just want to read it? Or, โคราบุตรชายอิสฮาผู้เป็นบุตรชายโคฮาตผู้เป็นบุตรชายเลวีกับดาธานและอาบิรัมบุตรชายเอลียบกับโอนบุตรชายเปเลตบุตรชายรูเบนพาคนไปข้อที่2และไปยืนต่อหน้าโมเสสพร้อมกับคนอิสราเอลจำนวนหนึ่งเป็นเจ้านายของชุมชนมี2
ของชุมชนมี250คนที่เลือกมาจากที่ประชุมมีคนชื่อและเขาทั้งหลายมาประชุมกันสวรรค์ The whole thing if you can. Yeah. และเขาทั้งหลายมาประชุมกันต่อโมเสสต่ออาโรนกล่าวแก่ท่านทั้งสองว่าท่านทำเกินเหตุไปเพราะว่าชุมนุมชนทั้งหมดก็บริสุทธิ์ทุกๆคนและพระเยโฮวาทรงสถิตท่ามกลางเขาเหตุใดท่านจึงพยองขึ้นเหนือชุมนุมชนของพระเยโฮวาข้อที่ 4 ครั้นโมเสสได้ยินก็ศพหน้าลงทุกดินท่านจึงพูดกับโคราและพวกทั้งหมดของเขาว่าพรุ่งนี้เช้าพระเยโฮวาจะทรงสำแดงให้เห็นว่าผู้ใดเป็นของพระองค์และใครเป็นคนบริสุทธิ์และจะทรงให้ผู้นั้นเข้าใกล้พระองค์ผู้ใดที่พระองค์ทรงเลือกพระองค์จะทรงให้เข้าไปใกล้พระองค์จงกระทำอย่างนี้ให้โคราและพวกทั้งหมดของเขานำกระถางไฟมาจงเอาไฟใส่และใส่เครื่องหอมต่อพระพักตร์พระเยโฮวาในวันพรุ่งนี้ผู้ใดที่พระเยโฮวาทรงเลือกก็จะเป็นคนบริสุทธิ์บุตรชายของเลวีเอ๋ยท่านทั้งหลายได้กระทำเกินเหตุไปและโมเสสพูดกับโคราว่าพวกท่านผู้เป็นบุตรชายของเลวีจงฟังเป็นการเล็กน้อยสำหรับท่านอยู่หรือซึ่งพระเจ้าแห่งอิสราเอลได้แยกท่านออกจากชุมชนอิสราเอลเพื่อนำท่านให้มาใกล้พระองค์ให้ปฏิบัติงานในพระพลาของพระเยโฮวาและยืนอยู่ต่อหน้าชุมชนเพื่อปฏิบัติเขาและพระองค์ทรงนำท่านมาใกล้พระองค์ร่วมกับพี่น้องทั้งสิ้นของท่านคือลูกหลานของเลวีท่านทั้งหลายจงแสวงหาตำแหน่งปุโรหิตด้วยหรือเพราะฉะนั้นที่ท่านและพรรคพวกทั้งหมดของท่านได้ประชุมกันก็เป็นการต่อสู้พระเยโฮวาส่วนอาโรนเป็นอะไรเล่าที่ท่านได้บทว่าเขาโมเสสใช้ให้ไปเรียกดาธานและอาบิรามบุตรชายเอลียบเขาทั้งสองว่าเราจะไม่ขึ้นไปเป็นการเล็กน้อยอยู่หรือที่ท่านนำพวกเราจากแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์เพื่อจะฆ่าเราเสียในถิ่นทุรกันดารและท่านจะได้ตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้านายเหนือพวกเราด้วยยิ่งกว่านั้นอีกท่านไม่ได้นำพวกเราเข้าไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์ไม่ได้ให้พวกเรารับที่นาหรือสวนองุ่นเป็นมรดกท่านจะควักตาคนเหล่านี้ออกเสียหรือเราจะไม่ขึ้นไปโมเสสโกรธมากและกราบทูลพระเยโฮวาว่าขอให้ทรงโปรดปรานเครื่องบูชาของเขาเลยข้าพระองค์ไม่ได้เอาลาของเขามาสักตนและข้าพระองค์ไม่ได้ทำอันตรายเขาสักคนเดียวและโมเสสพูดกับโคราว่าตัวท่านและพวกทั้งหมดของท่านจงเข้าเฝ้าพระเยโฮวาในวันพรุ่งนี้ทั้งตัวท่านพวกของท่านและอาโรนให้ทุกคนนำถังไฟของตนไปใส่เครื่องหอมในนั้นให้ทุกคนนำกระถางไฟเข้าเฝ้าพระเยโฮวามีกระถางไฟ250ด้วยกันตัวท่านด้วยและอาโรนต่างจงเอากระถางไฟของตนไป Stop at 21. ดังนั้นทุกคนจึงนำกระถางไฟของเขาต่างเอาไฟใส่และเอาเครื่องหอมใส่และเข้าไปยืนอยู่ที่ประตูพระพลาแห่งชุมนุมพร้อมกับโมเสสและอาโรนโคราก็ร่วมชุมนุมทั้งหมดที่ประตูพระพลาแห่งชุมนุมประจันหน้าเขาทั้งสองและสง่าราศีของพระเยโฮวาก็ปรากฏต่อบรรดาชุมนุมชนพระเยโฮวาตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าจงแยกตัวออกเสียจากชุมนุมชนนี้เพื่อเราจะพอผลาญเขาเสียในพริบตาเดียว Thank you. So this is really an amazing story. เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์มาก But let's look back and make sure we understand the context and the characters, who they are and what's going on. เดี๋ยวเราจะมองย้อนกลับไปครับดูว่าเราจะเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า So we're talking about the children of Israel. They were previously slaves in Egypt. เรากำลังพูดถึงชนชาติอิสราเอลนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นทาสในประเทศอียิปต์ They had left Egypt on foot and were traveling back to their homeland that God had promised them. ก็ออกจากประเทศอียิปต์โดยการเดินเท้านะครับแล้วก็กำลังที่จะเดินทางไปยังแผ่นดินพระสัญญาที่พระองค์เจ้าประทานให้ It had been a really long journey. At this point, they'd been traveling for 38 years. ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะครับก็เขาใช้เวลาเดินทาง38 ปีด้วยกัน So I think the train to Chiang Mai takes a long time, but 38 years of traveling. ก็ถ้าสำหรับตัวอาจารย์กฤษนะครับถึงแม้ว่าการเดินทางในทางรถไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนความตั้งใจของเขาแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเดินทาง38 ปี
Well, during their time in the desert, and about 2 years after the Israelites had left Egypt, God gave them instructions to build a tent for God. ก็หลังจากที่พวกเขาออกเดินทางได้2 ปีเนี่ยพระเจ้าก็ได้ให้คำสั่งให้พวกเขาเนี่ยจะสร้างพระพลาเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า And it had a special name. It was called the tabernacle, and God was going to live in the tabernacle with the Israelites. ก็สำหรับชื่อนะครับก็คือพระพลาของพระผู้เป็นเจ้าคือพระพลาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่พระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่พระองค์จะสถิตอยู่ที่นั่น And I was visiting or worshiping, studying with the young leaders group that meets on Thursday night last year when they were reading through the book of Exodus and they read about the tabernacle. ก็อาจารย์ฟิลิปเองก็ได้เข้ากับกลุ่มยังลีดเดอร์นะครับที่พวกเขาเนี่ยเรียนพระคัมภีร์กันตอนนั้นเนี่ยเขาก็เรียนถึงการถึงหนังสืออพยพนะครับที่ชนชาติอิสราเอลเดินทางออกจากประเทศอียิปต์ And when they were reading it, there are these detailed instructions about how big each curtain has to be, how many holes are in each line, how many poles have to be there, where everything is placed, how many objects, details and details and details. ก็ตอนนั้นเนี่ยพวกเขากำลังอ่านถึงการสร้างพระพลาเนี่ยก็มีรายละเอียดมากมายเลยว่าจะเป็นความหนาของเต็นท์ความยาวแล้วก็หมุดปักต้องใช้อะไรต้องมีลวดต้องมีอะไรที่จะขึงพระพลาให้ก็เป็นรายละเอียดมากมายครับ So in Israel, God divided up the tasks, the chores, and the jobs of the people by the tribes of Israel. ก็พระเจ้าเนี่ยก็ได้แบ่งงานให้ทุกคนอิสราเอลเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละเผ่า So if you can see this picture here at the bottom, those bottom blue rectangles have the 12 tribes of Israel. ก็ถ้าเราดูในชาร์ตนะครับเราก็จะเห็นว่าในกรอบสีฟ้าก็จะเป็นทั้งเขาเรียกว่าอะไรเผ่าทั้ง12ของอิสราเอล So in our story, we're talking about the tribe of the Levites, which on the left side at the bottom. ก็ในข้อความนะครับก็ได้พูดถึงเผ่าเลวีในทางด้านซ้ายนะครับ The family of Kohath and the sons of the household of Izhar. ก็ตระกูลของโคฮาทแล้วก็บุตรชายของชื่ออะไร It's confusing, right? It's like someone telling you that they're going to visit their, let's see, a friend telling you they're going to visit their sister's aunt's grandchildren. ก็ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาเนี่ยกำลังเดินทางไปเยี่ยมเยียนหลานแล้วก็ญาติของเขา And it's hard to visualize. You have to think, okay, sister, aunt, mother, sister, grandchildren. You have to draw a map in your mind to make sense of it. ที่ยากนะครับที่เราจะต้องนึกถึงว่าโอ้โหลำดับพงศ์พันธุ์ต่างๆเนี่ยมันซับซ้อนมากๆ All right, so here's your map. So Levi, we're looking at one tribe here. Levi, the top. His family is Kohath, going down the middle. And goes down to Izar, and the rebel, the person who causes the trouble, his name is Korah, in the red in the bottom middle. เขาอิสานะครับแล้วก็คนที่สร้างปัญหาคือ The middle Korah, in red. โครานะครับคนที่เป็นตัวอักษรที่มาร์คไว้สีแดง So there's a spectrum. There's two sides. There's on one side order, and on the other disorder or chaos. ก็มีทั้งสองฝั่งที่แยกไปนะครับระหว่างที่ออเดอร์คือว่าทำตามคำสั่งกับอีกฝั่งที่ไม่ทำตามคำสั่ง And God is a God of order. ก็พระเจ้าเนี่ยก็เป็นพระเจ้าแห่งคำสั่ง And in Genesis 1:1, when it tells the creation story, it uses these words. It says that the surface of the deep and the surface of the waters. And for Jews, this had an idea of chaos, of turbulence. When Jews thought about water in the creation story, เมื่อคนยิวเนี่ยคิดถึงการทรงสร้างในพระคัมภีร์ it's not a gentle lake or a pleasant stream. ถึงคำว่าน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นทะเลสาบหรือว่าเป็นเหมือนว่าลำธารทั่วไป For them, God took
chaos, disorder, this terrible churning and disruption, and turned it into order, turned it into our world. ก็สำหรับพวกเขานะครับพระเจ้าเนี่ยก็ได้สร้างสิ่งต่างๆที่สับสนวุ่นวายเนี่ยแล้วก็ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นระบบระเบียบ And so God had ordered the tribes of Israel similarly, and Kohath and his family, they had special roles, special jobs to พ perform. ระเจ้าเนี่ยก็ได้ให้ระบบระเบียบต่างๆเนี่ยในชนชาติอิสราเอลเรียบร้อยแล้วก็ตระกูลโคหาเนี่ยก็มีหน้าที่ต่างๆที่เขาต้องทำเป็นพิเศษ The family Merari over here on the side, on the top right. ถ้าเราจะเห็นนะครับมารารีอยู่ทางขวานะครับผม Their job, according to the Bible, was to care for the frames, the bars, and the pillars of the tabernacle. ก็งานของเขานะครับของมารารีเนี่ยก็คือว่าการยก So their ต่าง job, ๆของพระเจ้า their job was to carry poles around. งานของเขาก็คือว่ายกเป็นคานหามนะครับ Their children's jobs were to carry poles around. ก็งานของเขาคือการต้องยกคานต่างๆเนี่ย And as far as they knew, for the rest of their lives, their job would be carry poles and put them up and take them down. งานที่เขาจะต้องทำเนี่ยตลอดชีวิตของเขาคือการที่เขาเนี่ยต้องยกคานหามสิ่งต่างๆเนี่ยตลอดทั้งชีวิต If Hollywood made a movie of this, it would end very differently than Korah's story. ก็ถ้าเกิดว่าพระเจ้าเนี่ยจะไม่ใช่ผู้กำกับของฮอลลีวูดเนี่ยจะทำหนังเนี่ยก็คงเป็นเรื่องราวที่แตกต่างไปจากเรื่องราวของมารารีคนที่ตระกูลโคราที่ต้องแบกหามสิ่งต่างๆ In the Hollywood movie, the family of Merari, there would be some kid who wanted desperately not to carry poles and instead to carry the curtains. ก็ทุกทีที่มารารีนะครับไม่ใช่โคราก็สำหรับหน้าที่ของเขาเนี่ยคือว่าเขาต้องIn the Hollywood movie, a child from Merari would want to not carry poles, but instead carry ถ้า curtains. เกิดว่าในหนังของฮอลลีวูดนะครับเขาคงสร้างเป็นว่าลูกหลานของมารารีเนี่ยก็คงไม่อยากที่จะแบกหามต่อไปละ The message from Hollywood would be that you can be anyone that you want to be. You can do anything you want to do. ถ้าในหนังฮอลลีวูดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยสามารถจะเป็นอะไรก็ได้เราสามารถจะทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ And it would end with a child from one tribe doing the work of another tribe, and everyone would cheer and say, "Yeah, you're the best." แล้วมันก็อาจจะจบที่ว่าลูกชายของตระกูลหนึ่งเนี่ยก็จะไปทำงานของอีกตระกูลหนึ่งที่นอกเหนือจากคำสั่งของพระเจ้า And that's what Korah wanted to do. He didn't want to do his job. One of his jobs was to carry the Ark of the Covenant. ก็เหมือนสิ่งที่โคราก็กำลังทำอยู่คือเขาไม่ต้องการที่จะแบกหยิบพระสัญญาของพระผู้เป็นเจ้าต่อไป But Korah didn't want his role. He didn't want the tradition. He didn't want to do what his family had to do. He wanted to be progressive, to change. ก็โคราเนี่ยก็แตกต่างนะเขาไม่ต้องการทำสิ่งที่ตระกูลหรือครอบครัวเขาได้ทำเนี่ยเป็นวิธีการดั้งเดิมเขาต้องการที่ทำสิ่งใหม่ But if we finish reading that story, you find that God severely punished Korah and the other rebels for trying to make disorder out of the order. ก็ถ้าเรามองดูในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยพระเจ้าก็ได้ลงโทษเขาอย่างรุนแรงเลยนะครับในส่วนที่เขาเนี่ยฝืนคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า And so that sort of makes it sound like God is a traditionalist and he punished the progressives. ก็มันดูเหมือนว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่อนุรักษ์นิยมนะครับที่ชอบความดั้งเดิมที่ไม่ต้องการความก้าวหน้า But that's only part of the story, because there's another half of the story of what happens after the time of Korah. นั่นเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโครา When the children of Israel finally got to their homeland and they stayed in one place and weren't moving around anymore, the tabernacle was going to be moved into a temple, a building instead. ก็มันเกิดขึ้นอีกครึ่งหนึ่งส่วนหลังเนี่ยก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่ชนชาติอิสราเอลเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในดินแดนที่พระเจ้าเนี่ยได้ประทานให้แล้วก็พระพลาของพระเจ้าเนี่ยก็ต้องถูกย้ายไปให้
เป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า And no longer would the family of Kohath of the tribe of Levi be restricted to carrying poles. There was no need to carry poles anymore. แล้วก็เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยตระกูลของโคฮาทแล้วก็ตระกูลของอารารีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแบกหามคานหรือว่าหินและสัญญาณพระเจ้าอีกต่อไป The sons of Kohath are now going to be musicians and singers in the temple. แล้วก็พวกลูกๆของโคฮาทเนี่ยก็จะกลายเป็นนักดนตรีที่ถวายเพลงในพระวิหาร So God changed with the times. พระเจ้าเนี่ยก็เปลี่ยนตามการหลักต่าง God says that things have changed and we can make them better now, and I want to help you in these new times. ก็พระเจ้านี่ก็บอกว่าพวกสิ่งต่างๆเนี่ยเวลาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยต้องการที่จะช่วยเราให้เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น So that seems to favor the progressive. So God's really a progressive, not a traditionalist after all. ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยก็เป็นพระเจ้าแห่งความก้าวหน้าที่ไม่เป็นพระเจ้าแห่งการอนุรักษ์นิยมอีกต่อไป And part of the difficulty, or maybe the puzzle in this, is that these are human words. These are words of the world, tradition and progress. ก็เหมือนในเขาก็มีคำให้ในสองคำนี้ระหว่างอนุรักษ์นิยมกับความก้าวหน้าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าช่วยๆกัน Traditionalists can too often turn into something where they say that things have to be the way things were, and there can be no other way. ก็สำหรับพวกอนุรักษ์นิยมนะครับก็เขาจะบอกว่าสิ่งนั้นต้องเป็นไปตามสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นตั้งแต่โบราณกาล I recently read a book on the British colonial policy in India and their discrimination and racism in believing that the Indians could never be as good as the British. ก็อาจารย์เขาเคยได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการล่าอาณานิคมของประเทศอังกฤษเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ครอบครองประเทศอินเดียนะครับแล้วก็รากฐานของประเทศอินเดียเนี่ยก็มีทั้งการเหยียดเชื้อชาติแล้วก็การระดับชนชั้นแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าคนอินเดียเนี่ยไม่มีทางดีเท่ากับคนบริติชหรือคนอังกฤษ And we have that same negative part of traditionalism in the United States with our history of slavery and the treatment of African Americans still sometimes today. ก็ที่ประเทศอเมริกาก็เช่นเดียวกันในขณะนี้เขาก็ยังหลงเหลือแล้วก็ความการเหยียดผิวเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยก็มีการขายทาสการค้าทาสกัน And there's problems throughout Asia. It's not just a problem of the West. There's problems in Thailand. People saying, you can only be one way and never change. You'll always be beneath me and I'll always be better than you. ก็มันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ในประเทศทางตะวันตกเท่านั้นแต่ว่ารวมทั้งเอเชียทั้งประเทศไทยด้วยก็มันเป็นความคิดที่ว่าคุณเนี่ยต้องอยู่ใต้ชั้นตลอดฉะนั้นคุณไม่มีทางที่จะเก่งไปหรือว่าดีมากกว่าฉันได้ So while there are traditional parts to God and to Christianity and that God favors order over disorder, there's other ways in which God really is progressive. There are ways in which Christianity is traditional. ก็มีทางที่ของเกี่ยวกับคริสเตียนที่เป็นเกี่ยวกับพวกอนุรักษ์นิยม God hates chaos. พระเจ้าเนี่ยไม่ชอบความวุ่นวาย But if you follow the story of the Levites further, you will know that in the time of Jesus, when Jesus died on the cross, there's a passage here. It talks about the veil on the temple ripping and being torn. ถ้าเราได้เห็นศึกษาต่อก็เรื่องราวของเผ่าเลวีนะครับตอนที่พระเยซูเนี่ยตายม่านในพระวิหารนี้ก็ขาดออก This meant that there was now no separation between God and the people. There was no reason to have the Levites and the servants of the temple anymore. ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการกลับคืนดีกันนะก็คือว่าเราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เราไม่ต้องการเผ่าเลวีต่อไปในการที่ปฏิบัติต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า So Jesus was going to be available to everyone. พระเจ้าก็จะพระเยซูเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าอยู่กับพวกเราทุกคน Paul would write that it no longer matters whether you're a Jew or a Greek.
It doesn't matter if you're from the family of the Levites or the family of the Benjamites. ก็อาจารย์เปาโลก็ได้เขียนว่ามันไม่สำคัญว่าเราจะเป็นเชื้อชาติไหนกรีกยิวหรือว่าเป็นเลวีหรือมาจากเผ่าอะไรแต่ว่าเราเนี่ยก็เป็นพี่น้องกัน So this is about as progressive as it can be. This is revolutionary. ก็อันนี้ก็เป็นความก้าวหน้านะครับก็คือว่าการพัฒนา So then is God a traditionalist or is he progressive? เราจะดูว่าตอนนี้เนี่ยเราพระเจ้าเป็นอะไรเป็นพระเจ้าการอนุรักษ์นิยมหรือว่าความก้าวหน้า When Jesus' birth is announced, one of the things they say is for peace to be on earth. The word peace is really important. ก็ตอนที่พระเยซูเนี่ยได้ลงมาประสูติเนี่ยก็มีคำพูดบอกว่าขอให้ peace หรือว่ารัศมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสูงและบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งทรงโปรดปรานนั้น In Hebrew, shalom is the word for peace, and it has this meaning of things being in their proper place, in right order. ในภาษาฮีบรูเนี่ยก็คำว่าชาโลมเนี่ยก็หมายความว่าสันติสุขนะครับก็หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในระบบระเบียบ It's clear from the story of Korah and the rebels that they did a lot of things wrong. ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับที่ในพระคัมภีร์ที่ตอนที่บุรุษโคราเนี่ยได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ผิดไป They were disrespectful. They falsely accused Moses, and they tried to raise up their own status. เขาก็ไม่ให้ความเคารพแล้วก็พยายามที่จะต่อต้านโมเสสแล้วก็เหมือนว่ายกเผ่าเขาขึ้นมาตระกูลเขาขึ้นมา But God is also a God that favors justice and for you to consider the situation of the poor, the widows, and the orphans. ก็พระเจ้านะครับพระเจ้าแห่งความชอบธรรมแล้วก็พระเจ้าที่เห็นใจแก่คนไม่หรือว่าคนยากจนต่างๆ So when we look at the world out there today and we look at culture changing and the divisions and battles and politics, ก็ถ้าเรามองดูโลกในปัจจุบันนะครับก็มีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเมืองสงครามหรือว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ we ask, so how does God want us to behave? What can the Bible tell us as Christians about being citizens and businessmen and church members? ก็เราอะไรเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์เนี่ยบอกสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยจะปฏิบัติจะประพฤติในส่วนของโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ว่าให้เราจะเป็นไม่ว่าจะเป็นส่วนของพุทธศาสนาหรือนักธุรกิจหรือศิลปิบาลของใครต่างๆ Well, remember that God is a God of order and not of chaos. ก็จะได้ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งระบบระเบียบไม่ใช่พระเจ้าที่ไม่มีระบบระเบียบ But also that God is just and He hears our prayers and He is ready to change when that change is right. ก็พระเจ้าเนี่ยก็เป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมนะครับพระองค์ก็ฟังคำอธิษฐานของเราแล้วพระองค์เนี่ยก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาที่สมควร So our balance is one to be respectful. We pray for and obey our rulers. Keep the order. สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องให้ความเคารพแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในระบบระเบียบของมัน And on the other hand, we care for the widows, the poor, and the orphans, and we seek justice in this world. แล้วก็ในทางนึงเนี่ยเราก็ต้องดูแลคนยากจนเด็กไม้ลูกกำพร้าหรือใครก็ตามแล้วก็สุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าเคารพกฎหมายนะครับผม And the one thing that Korah does not seem to have done, he never seems to have prayed to God. He never asked for God's direction on what to do. สิ่งที่โคราได้ทำพลาดไปคือว่าเขาไม่เคยที่จะอธิษฐานไม่เคยที่จะแสวงหาการทรงนำของพระองค์เจ้า So there's a lesson here, something to take away is that we should pursue God's order and not man's. ก็เป็นบทเรียนนะครับที่เราจะต้องตามหาหรือว่าติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ติดตามมนุษย์ You want to pray? ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระคำของพระองค์ก็ทำให้เรารู้ว่าพระองค์มีลักษณะยังไงที่พระเจ้ามีเวลาตรงนี้ชัดเจนก็ให้
เราจะติดตามพระองค์แล้วก็พระองค์สอนจะให้เราที่จะเคารพกฎระเบียบต่างๆและทรงอดทนที่จะอดทนเมื่อและเตรียมพร้อมอยู่เสมอสำหรับเวลาที่พระองค์จะเปลี่ยนเจ้าค่ะขอให้ชีวิตของเราเพียบพร้อมที่จะไม่นิ่งดูดายแล้วก็รู้จักการที่พัฒนาแล้วก็ให้เกียรติกับผู้อื่นแล้วก็รักคนอื่นให้มากกว่าตนเองถ้าผมขอให้ฐานขอสิ่งนี้นานไปสู่เจ้า